สวัสดีท่านผู้ชมพบกับผมโคเคนเกมเมอร์นะครับตอนนี้เรามาอยู่กันผมทำคลิปแรกกันครับต้องอยู่กันกับเกมอะไรนะโจนส์ดินเนอร์ใช่เปล่าไม่รู้ มาครับมันนิวเกมเลยเกมที่ความจำไม่เยอะนะครับโหลดมาเล่นได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับ Somewhere along the old Route 7, in the middle of nowhere, ผมแปลไม่ built เป็น on นะ the ครับ remains of an old Native American ไม่เก่ง cemetery, ภาษาอังกฤษเลย is Joe's Diner. It is likely you would have never have heard of this place in your life, had you not been sent there as a vacation replacement for a month. Clear all the tables and make sure it's quiet during the night shift. สยอ That's ง what the นะครับเนี่ย instructions said. But there was a little hitch. Something they forgot to mention. The cemetery underneath Joe's Diner was also the final resting place of two great chieftains. In life, Grimfeather and Laughing Bird hated each other and did their utmost to make each other's life a living hell. Even in death, Laughing Bird cannot resist the temptation to rob his former rival well-deserved peace, and will use any means at his disposal. Night after night, he does everything he can to make as much clamor as possible and drive Grimfeather crazy, which is the very last thing you want to, and will, experience. Once Grimfeather gets angry, he takes it out on anyone nearby. ได้เวลาอยู่นะผมก็จะแคสเกมเป็นนานๆเลยครับแคสไปเรื่อยๆแคสเกมไหนก็ให้จบไปเลยฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อดูพาร์ทต่อไป ตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่ ร้านอาหารนะครับตอนนี้ก็ได้แค่มองแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ให้เราเอาน่าจะเป็นของกินนะครับ5 ชิ้นเต้เอาอะไรก่อนนี่เอาน้ำไปก่อนค่อยๆค่อยๆฮะผมก็ไปดูมาแล้วนะครับแต่มันไม่ใช่อ่ะมันให้ทำอะไรเดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่น้ำอยู่ตรงไหนมันน่าจะเป็นเสียงน้ำบ้าหรือเปล่าอ๋อเป็นเสียงคล้ายๆวอลนะครับบ้าตกใจเป็นคนที่ขี้ตกใจมากเลยนะอีก3 ชิ้นนะครับถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไรแล้วก็ต้องไปที่ตรงนั้นแล้วก็ปิดมันเสียผมว่าต้องเป็นเสียงนี้แน่นอนสยองเนี่ย
ของกินไปอยู่ตรงไหนหมดเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยบ้าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้เป็นเสียงอะไรเนี่ยอุ้ยเสียงบ้าอะไรเนี่ยไม่เอานะไม่เอาโอ้โหหัวใจแทบจะวายของกินอยู่ไหนอีก3 อันนมนั้นไม่ได้ไฟมันหายากจังเดี๋ยวก่อนนะเสียงบ้าอะไรมันคือเสียงอะไรเสียงน้ำหรือเปล่าเสียงอะไรเฮ้ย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 มันคือเสียงอะไรครับท่านผู้ชมเสียงวอวอไอติมวอไอติมวอไอติมวอเฮียอะไรมันคืออะไรผ่านแล้วเหรอเอ้าโอเวอร์เฉยผมนิ่งนิดเลยต้องเล่นใหม่ครับผมไม่รู้จริงๆว่าหานอยู่ตรงไหนโอ้ยตาหนึ่งจะผ่านไหมเนี่ยเราไม่ต้องดูไตเติ้ลมาละกดเล่นเลยเกมอะไรคนก็ไม่เห็นเดี๋ยวโคตรจะเซ็งอาหาร5 ชิ้นอยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้เสียงโน้นเสียงนี้อ๋อยปวดหัวดูใน YouTube แม่งเสียงการมอน้ำอ่ะด้านไหนด้านนั้นอ่ะอันนี้แม่งเล่นล่อซะทั่วร้านเลยจะรู้ไหมเนี่ยเสียงอะไรโอ้อยากจะร้องไห้ครับโอเคแค่ด่านแรกก็ยากละผมนี่วิ่งเลยมันอยู่คนเดียวด้วยนะนี่ไม่ได้แดกกูหรอกนี่ไม่ได้แดกผมนี้เล่นไปด้วยขนลุกไปด้วยเลยอีกอันหนึ่งนี่ไม่ได้แดกมันจะสยองตรงที่มีเสียงคนด้วยเนี่ยนะครับอีกอันเดียวครับเราต้องรีบทำเวลานี่ไงเล่าเหรอ
ไม่ดีอย่าดื่มไม่ดีต่อสุขภาพเอานะเปิดวายวายเสร็จแล้วอุ้ยตกใจนี่ไงรู้โอ้ยตอนนี้ก็รอว่าเสียงอะไรจะออกมาอีกนะครับทำเอาซะขนตุดลุกเลยข้างนอกก็ไม่มีคนเลยเหรอนี่ไม่ได้แดกหรอกบางตรงว้าเหวงจังอยู่คนเดียวอยู่ลำพังว้าเหวงร้องเพลงเฉยไม่อยากให้บรรยากาศมันตึงเครียดก็ใช่ไปที่โทรศัพท์โหลดเปิดนี่ไม่ได้แดกให้มันไอโฟนชัดๆไอโฟนเสียงกับวิทยุแหมเสียงจะได้เสียงนี้ผ่านแล้วครับอ๋อต่อไปด่านที่2 6 อันนะอาหาร6 อันโอเค let's go นี่เลยเจอละวิ่งเข้าไปใส่นี่เลยกินแล้วไม่เก็บกันหรอฮะพนักงานอะไรฮะไม่เก็บต้องมาให้เราเป็นใครต้องให้ผู้จัดการเก็บแม่แบบนี้ต้องตัดเงินเดือนซะละวิ่งกลายเป็นนักวิ่ง100 เมตรแล้วตอนนี้โอ้ยอันนี้น่าจะเป็นเสียงแหนเป็นเสียงอะไรไม่ได้อีกาทุยกาหม้อน้ำมันจะมีเสียงคนหัวเราะด้วยนะครับเหมือนกับคนกำลังกลั่นแกล้งเราน่าจะเป็นบรรพบุรุษเราทุยวันนี้วันอะไรนะวันวิสาขบูชาวันอะไรไม่รู้แหละ เวียนเทียนกันด้วยนะครับผมฝากเปลี่ยนด้วยงานการมานานอีกแล้วอีกาภาค 3ดูหรือยังผมไม่ดูซับไทยเลยอีก1 อันเองมันอยู่ใกล้กันอันนะนี่ไงขนมอะไรนะฮะกินแล้วอ้วนไม่ดีอย่าหัวเราะสิมีเสียงมาพอไม่ต้องหัวเราะไม่เอาขนลุกอะเนี่ยกูจะเฝ้ามึงนี่แหละครับว่าน้ำมึงประทุขึ้นมาให้ดีอู้อะไรเนี่ยปูเขาเรียกว่าปูอะไรนะปูก้ามยาวทุยปูอะไรไม่รู้ครับตัวแมนแต่เลยดูความสกปรกมากอย่าให้ดูนะว่าไม่มีใครมากินอะไรขนมปังไหมนี่แหละกูเฝ้ามึงนี่อยู่ไงกูเฝ้ามึงอยู่มึงไม่ได้แดกครับถ้ามีคำหยาบแล้วขออภัยด้วยนะครับเพื่อความสนุกบันเทิงของท่านผู้ชมดูอ่างล้างใช้มากี่ปีแล้วเนี่ยสกปรกจริงๆไม่ต้องหัวเราะก็ได้คนมันลุก โอ้ยอันนี้ครับ
ท่านผู้ชมมีอะไรบ้างเนี่ยเหล้าเอามาสักขวดดีอ๋อไม่ดีไม่ดี บอกว่าไม่ต้องหัวเราะไงโอ้อะไร เป็นแคชเชียร์ดีกว่าแคชเชียร์เฮียอะไร อุ้ยคำหยาบแคชเชียร์อะไรโอ้คันนี้ก็ไม่เก่ง นี่เอาน้ำไหมรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะขนมก็น่ากินมาก เดี๋ยวก่อนนะ เสียงนี้ไม่เคยได้ยินนะท่านผู้ชม อ๋อ อยู่หลังๆนี่เอง เอาอะไร แพ้อย่างนั้นเหรอพี่มันแพ้ได้ไงอ่ะอ๋อไม่แพ้ นึกว่าแพ้นะแพ้นี่ผมงงนะเอาเป็นว่าเจอกันพาร์ทหน้าครับเราวันนี้ลาไปก่อนครับผมอ๋ออยากกินกาแฟร้อนๆจังหน่อย